ที่ดินแดนแห่งทะเลทรายพีระมิดและฟาโรห์ที่นอกจากจะเป็นที่รู้จักในสิ่งที่กล่าวมาแล้วก็ยังเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของการดูแลร่างกายคนตายที่เรียกกันว่ามัมมี่แต่ทุกคนสังเกตไหมคะว่ามัมมี่ที่เราพบกันเนี่ยก็มักจะเป็นมัมมี่ของกษัตริย์ถ้างั้นแล้วคนอื่นๆล่ะเขาดูแลร่างกายของญาติมิตรทั้งหลายให้เป็นมัมมี่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วการทำมัมมี่ไม่ได้แพร่หลายขนาดนั้นถ้าใครสงสัยเรื่องนี้แล้วยังไม่มีคำตอบวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะชาวอียิปต์โบราณเชื่อกันว่าเมื่อตายวิญญาณของพวกเขาจะยังคงอยู่ในชีวิตหลังความตายซึ่งคล้ายกับการอยู่ในโลกของคนเป็นนั่นเองอย่างไรก็ตามไม่มีอะไรมาการันตีว่าพวกเขาจะสามารถก้าวเข้าไปสู่ชีวิตนิรันดร์หลังความตายได้ทุกคนวิญญาณเหล่านี้จะต้องผ่านการเดินทางที่ทั้งลำบากและอันตรายเพื่อที่จะไปถึงขั้นตอนการตัดสินว่าพวกเขาจะได้ไปอยู่ในโลกหลังความตายหรือไม่ถ้าสำเร็จพวกเขาก็จะได้อยู่ที่นั่นชั่วนิรันดร์ซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พวกเขาได้เข้าไปอยู่ที่นั่นเองก็คือการเตรียมพร้อมค่ะการเตรียมพร้อมนี้ก็จะมีอยู่ 3-4 อย่างนั่นก็คือการเตรียมซื้อไอเทมต่างๆเพื่อนำไปไว้ในสุสานด้วยกันซึ่งก็จะซื้อจากร้านค้าที่ขายของพวกนี้อย่างเฉพาะเจาะจงเลยหรืออาจจะซื้อจากวัดก็ได้ไอเทมเหล่านี้ก็จะได้แก่เฟอร์นิเจอร์และเครื่องประดับเป็นต้นค่ะลำดับถัดมาต้องสั่งทำหรือว่าซื้อโลงศพด้วยค่ะซึ่งอันนี้มีความสำคัญมากในการปกป้องร่างกายของพวกเขารวมไปถึงวิญญาณในโลกหลังความตายและลำดับก่อนสุดท้ายก็คือสร้างที่ฝังศพซึ่งส่วนมากจะทำจากหินค่ะโดยถ้าหากออกแบบและสร้างอย่างพิถีพิถันเนี่ยก็จะสามารถสร้างชีวิตใหม่และมอบความเป็นอมตะให้กับผู้ตายได้และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเตรียมร่างกายของตัวเองไว้ค่ะและนี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้การทำมัมมี่นั้นเป็นการดูแลรักษาร่างกายให้ไม่เน่าเปื่อยเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตหลังความตายโดยการทำมัมมี่เนี่ยจะค่อนข้างพิเศษเพราะว่าเขาจะต้องนำของเหลวออกจากร่างกายให้หมดทำไมนะหรอก็เพราะว่าพอไม่มีน้ำแล้วก็จะไม่มีแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราเหลือทิ้งไว้เพียงร่างกายแห้งๆที่จะไม่เน่าเปื่อยได้ง่ายๆนั่นเองค่ะตลอดประวัติศาสตร์ของอียิปต์ก็มีการทำมัมมี่กันเกือบตลอดเลยนะคะซึ่งถึงแม้มัมมี่คนแรกที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญซึ่งพอร่างของคนถูกฝังลงไปในทรายเนี่ยก็เท่ากับว่าร่างนั้นถูกทิ้งให้แห้งอยู่ใต้แสงแดดด้วยนั่นเองแถมประเทศนี้ฝนก็ไม่ค่อยจะตกกันด้วยสิตกปีละ3 นิ้วเท่านั้นเองและพอความแห้งของทรายมาประกอบกับอากาศก็ช่วยกันดึงความชื้นออกจากร่างนั้นจนกลายเป็นมัมมี่ธรรมชาตินั่นเองค่ะตัวอย่างของมัมมี่แบบธรรมชาตินี้ก็ได้แก่เจเบลินแมนซึ่งเป็นมัมมี่ที่มีอายุประมาณ 5,500 ปีเลยทีเดียวแต่ถึงช่วงแรกจะเป็นเหตุบังเอิญหลังจากนั้นชาวอียิปต์ก็ได้ทำมัมมี่กันโดยตั้งใจแล้วซึ่งคุณภาพของมัมมี่ก็จะขึ้นอยู่กับราคาที่จ่ายไปซึ่งแน่นอนว่ามัมมี่ของฟาโรห์ทั้งหลายก็อยู่ในระดับท็อปกันทั้งนั้นและเมื่อทำมัมมี่แล้วก็จะถูกฝังในหลุมฝังศพที่เตรียมพร้อมมาอย่างดีค่ะทีนี้มาถึงคำถามของเราที่ว่าใครจะได้รับการทำมัมมี่บ้างนอกจากฟาโรห์ซึ่งรู้กันอยู่เนาะเหล่าชนชั้นสูงรวมไปถึงครอบครัวของพวกเขาก็มีโอกาสที่จะสามารถเข้าถึงการดูแลรักษาศพอย่างมีคุณภาพได้ด้วยเช่นกันและในบางครั้งสามัญชนก็จะได้รับการดูแลนี้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามด้วยราคาที่สูงลิ่วเกินจะรับไหวจึงไม่ใช่ว่าสามัญชนทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้และเมื่อราคาที่จ่ายนั้นต่ำลงคุณภาพของมัมมี่ที่ได้รับรวมถึงการดูแลก็จะต่ำลงด้วยเช่นกันค่ะอย่างเช่นมัมมี่ของพวกเขาอาจเป็นเพียงการล้างลำไส้พอกศพด้วยเกลือและห่อบางๆก่อนจะฝังแบบตื้นๆไว้ที่สุสานหรือว่าถ้ำค่ะส่วนคนอื่นๆที่ไม่ได้เข้ากระบวนการทำมัมมี่ก็จะได้รับการฝังที่สุสานเหมือนทั่วๆไปนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามความเชื่อเรื่องชีวิตนิรันดร์หลังความตายมันช่างหอมหวานเหลือเกินดังนั้นสามัญชนที่พอจะมีฐานะก็เลยยอมจ่ายเพื่อเข้ากระบวนการทำมัมมี่กันและภายในช่วง 1,550 ปีก่อนคริสตศักราชชาวอียิปต์ทุกคนที่สามารถจ่ายได้ก็ได้เข้ากระบวนการทำมัมมี่กันหมดค่ะขอแถมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วหน่อยทุกคนรู้ไหมคะว่ามัมมี่ไม่ได้มีแค่มนุษย์เท่านั้นแต่ยังมีการทำมัมมี่ให้กับสัตว์อย่างเช่นหมาแมวหรือว่านกและบางครั้งพวกเขาก็ยังเอาอาหารมาทำมัมมี่ด้วยเพื่อให้เป็นเสบียงให้กับโลกหลังความตายนั่นเองอย่างเช่นการเอาเนื้อสัตว์มาเข้ากระบวนการทำมัมมี่ค่ะอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าการทำมัมมี่จะเป็นที่นิยมมากแค่ไหนในอดีตแต่เมื่อชาวอียิปต์ส่วนใหญ่ได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ก็ถึงเวลาหมดยุคมัมมี่ไปในช่วงศตวรรษที่ 4-7 นั่นเองค่ะถึงกระนั้น
จำนวนมัมมี่ในอียิปต์ในช่วง 3,000 ปีที่เขาฮิตทำกันเนี่ยก็คำนวณออกมาได้คร่าวๆราวๆ70 ล้านคน70 ล้านมัมมี่70 ล้านร่างแล้วกันค่ะและทุกวันนี้ก็ยังมีการค้นพบมัมมี่ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆค่ะในส่วนของคลิปวันนี้ก็เป็นธีมที่มีคนรีเควสเข้ามาค่ะซึ่งพี่คนนี้เขาบอกว่าเขาอยากฟังเรื่องอียิปต์แม่แต่ในเมื่อมันปลายเปิดอย่างนี้เราก็ขอเอาเรื่องที่เราสงสัยมาละกันนะคะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูและอย่าลืมกดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ